สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาสจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีดโรคปากเสียโรคชอบก่อกรรมเมื่อถูกกระทบทางทวารทั้ง6ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจเพราะวางเฉยไม่เป็นจึงเบรกแตกเป็นปกตินิสัยผลทำให้ก่อกรรมทางวาจาทั้ง4ได้แก่พูดโกหกพูดคำหยาพูดนินทาพูดเพ้อเจ้อวิธีแก้คิดก่อนพูดคิดตลอดเวลาที่ฟังคนอื่นเขาพูดอย่าหวั่นไหวตามคำพูดของคนอื่นใช้ปัญญาพิจารณาว่าเขาพูดมีประโยชน์หรือไม่รอจนเขาพูดจบแล้วจึงคิดว่ามีประโยชน์หรือไร้ประโยชน์ควรที่จะสนทนาต่อหรือตัดจบเลยถ้าเราอยากพูดบ้างต้องคิดว่าสิ่งที่จะพูดมีคุณหรือโทษต้องพูดแต่เรื่องจริงไม่สร้างกรรมปากให้ตนเองการพูดมีหลายอย่างพูดตรงๆแรงๆต่อหน้าโดยไม่ตั้งใจเพราะโกรธและพูดทำร้ายจิตใจให้คนอื่นกรรมส่งผลถูกคนอื่นโกรธและพูดจาไม่ดีต่อเราแบบไร้เหตุผลหรือเข้าใจผิดจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ทำให้เราทุกข์ใจจากคำพูดของคนอื่นการพูดนินทาผู้อื่นใส่ร้ายพูดไม่จริงขยายความเกินจริงมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นกรรมส่งผลถูกคนอื่นใส่ร้ายนินทาใส่ความแบบไร้เหตุผลทำให้เราต้องทุกข์ใจการพูดตรงๆแต่พูดลับหลังเพียงคนเดียวเป็นเพราะโกรธกรรมส่ง ส่งผลทำร้ายตัวเองให้ตัวเราไม่มีความสุขก่อนพูดต้องคิดว่า 1. วาจาที่เป็นทุกข์4อย่างดังที่กล่าวข้างต้นเป็นการสร้างวิบัติกรรมให้แก่ตนเองทั้งตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเพราะเป็นอกุศลกรรมย่อมมีทุกข์เป็นกำไรและต้องรับผลแห่งวิบัติกรรมที่ตนสร้างไว้วาจาที่เป็นสุข4อย่างย่อมสร้างสมบัติมีความตั้งใจเป็นกุศลย่อมมีสุขเป็นกำไรและต้องรับผลแห่งสุขที่ตนสร้างไว้วิบัติภัยจากคำพูดไม่ดี4อย่างส่งผลในชาตินี้และชาติต่อไปเพราะเป็นอกุศลกรรมบุคคล6ประเภทที่กล่าววาจาด้วยอกุศลกรรมย่อมเกิดในนรกเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตได้แก่ผู้ที่กล่าวเท็จผู้กล่าวส่อเสียดผู้กล่าวคำหยาผู้กล่าวเพ้อเจ้อผู้กล่าวด้วยความโลภผู้กล่าวด้วยความคานองปากเมื่อทำบ่อยๆจนเป็นนิสัยเมื่อสิ้นอายุขัยย่อมไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเป็นเปรตสมบัติจากคำพูดดี4อย่างส่งผลในชาตินี้และชาติต่อไปเพราะเป็นกุศลกรรมบุคคล6ประเภทที่กล่าวด้วยกุศลกรรมส่งผลให้เกิดในแดนสวรรค์เป็นเทวดานางฟ้าได้แก่ผู้กล่าวคำสัตย์จริงผู้กล่าวแต่คำอ่อนน้อมถ่อมตนผู้กล่าวคำสุภาพผู้กล่าวแต่เรื่องที่มีประโยชน์ผู้กล่าวโดยปราศจากความโลภผู้กล่าวด้วยการไตร่ตรองไม่คะนองปากเมื่อทำบ่อยๆจนเป็นนิสัยเมื่อสิ้นอายุขัยย่อมเกิดเป็นเทวดานางฟ้าเพราะพลังคำพูดมีสนามแม่เหล็กจะดึงดูดทุกสิ่งที่เราคิดและพูดออกไปสะท้อนกลับมาเข้าหาตัวเองและปูทางชีวิตเราทั้งชาตินี้และชาติหน้าอีกทั้งเป็นตัวกำหนดชาติกำเนิดของตัวเราด้วยว่าจะเกิดเป็นอะไรพ่อม่ายลูกชาย1 คนเป็นเด็กพิเศษตั้งแต่เกิดจึงทำให้แม่ของเด็กทิ้งลูกไว้อยู่กับพ่อและตัวเธอเองก็หนีไปมีสามีใหม่เธออยู่กับพี่สาวเขาอยู่กับพี่สาวพิการขาเป็นโปลิโอเนื่องจากลูกของชายคนนี้เป็นเด็กพิเศษมีอารมณ์รุนแรงก้าวร้าวที่โมโหควบคุมอารมณ์ไม่ได้ที่จริงต้องทานยาควบคุมอารมณ์แต่พ่อเด็กไม่ได้พาเด็กไปหาหมอกินยาอีกทั้งพ่อไม่เคยสั่งสอนให้เด็กรู้จักผิดชอบชั่วดีไม่เคารพผู้ใหญ่พูดจาหยาบคายเด็กคนนี้มีดีอย่างเดียวคือวาดรูปเก่งเสมือนจริงทำให้เขาได้ทุนเรียนฟรีตลอดมาแต่เรื่องการทำการบ้านวิชาการเด็กคนนี้สมองไม่มีการพัฒนาทำอะไรไม่เป็นเลยเรียนก็ไม่รู้เรื่องแต่ที่สอบผ่านมาได้ก็เพราะว่ามีอาสาวที่ขาพิการทำการบ้านให้อาสาว
อยู่กรุงเทพเธอเป็นติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสเธอจบปริญญาโทแต่พออายุมากแล้วไม่มีใครจ้างเธออยู่กับน้องชายตอนที่อยู่กรุงเทพเธอออกค่าเช่าบ้านการกินอยู่เธอจ่ายเองหมดจึงยังไม่มีปัญหาอะไรส่วนน้องชายเธอก็รับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายของลูกตัวเองแต่เด็กไม่มีสัมมาคารวะไม่เคารพเธอจิกใช้เธอต่างๆนานายังไม่สำนึกว่าที่กินอยู่มีเงินใช้มีบ้านอยู่อาศัยก็เป็นเงินที่เธอหามาได้แต่เธอก็ไม่ว่าเด็กคนนี้เลยเพราะเธอเลี้ยงเขามาตั้งแต่เกิดจนโตเนื่องจากพ่อและอาสาไม่เคยสั่งสอนให้เด็กมีมารยาทรู้จักดีชั่วทำให้เด็กได้ใจคิดว่าการกระทำของตนนั้นดีทำให้คนกลัวหารู้ไม่ว่าเขาใหญ่ได้แต่ในบ้านเท่านั้นกริยามารยาทที่เลวทรามเช่นนี้ถ้าไปนอกบ้านคงไม่ตายดีแน่การที่พ่อและอาสาไม่พูดสั่งสอนเพราะเข้าใจผิดสงสารเด็กคนนี้จึงไม่อยากบังคับจ้ำจี้เขาจึงกลายเป็นพ่อและอารังแกเด็กโดยไม่รู้ตัวปะบ่มเพราะนิสัยเร็วๆมากขึ้นทุกวันการที่เด็กสอบผ่านมาได้แต่ละชั้นเป็นเพราะอาสาทำการบ้านให้เด็กทุกอย่างครูเองก็รู้ดีว่าเด็กไม่สามารถทำการบ้านได้เองเพราะตอนที่อยู่โรงเรียนก็เรียนอะไรไม่รู้เรื่องเลยได้แต่วาดรูปเก่งอย่างเดียวแต่ครูเห็นแก่อนาคตเด็กจึงหลับหูหลับตาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ปล่อยให้ผ่านไปแต่ละปีละปีสรุปว่าทุกคนรังแกเด็กคนนี้ไม่สั่งสอนให้เขารู้และเข้าใจว่าอะไรผิดอะไรถูกจนจบสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้เขาสอบติดที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เกี่ยวกับเด็กพิเศษโดยเฉพาะตอนนี้ทุกคนต้องย้ายไปเช่าบ้านอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยที่เด็กเรียนอาสามีเงินก้อนสุดท้าย100,000 บาทที่จริงอาจะไม่ตามไปแต่น้องชายขยันขยอชูอวนเธอให้ไปด้วยกันต้องการให้พี่สาวออกค่าใช้จ่ายในการค่าเช่าบ้านจ่ายล่วงหน้า2 เดือนให้ก่อนที่เหลือเขาจะหาเองพี่สาวความที่รักน้องชายจึงให้เงินก้อนสุดท้าย100,000 บาทกับน้องชายไปตอนที่มีเงินยังไม่เท่าไหร่ไม่ทำมาหากินอะไรไม่นานเงินก็หมดจึงเห็นท่าแท้ของน้องชายตัวเองและหลานชายเด็กพิเศษที่เร็วได้ใจน้องชายด่าพี่สาวต่างๆนานาว่าไม่น่าจะตามมาเป็นภาระเลยเป็นตัวถ่วงหลานชายก็รุมด่าน้าสาวอีกว่าอีแก่มาเกาะพ่อเขากินทำไมทั้งนี้ความจริงแล้วที่มาอยู่เชียงใหม่ได้ก็เพราะเงิน100,000 บาทของอาสาวเองตัวเธอก็เดินเร่ขายยำมะนาวที่ตลาดสดเชียงใหม่ขายใหม่ๆขายไม่ได้เลยพออยู่นานเข้าเริ่มมีลูกค้าติดใจมาอุดหนุนเธออีกทั้งลูกค้าเห็นว่าเธอเป็นคนพิการก็ให้ติปมากกว่าค่ายำมะนาวอีกเธอจึงอยู่ได้ขณะนี้เธอยังมีหน้าที่ในการหาอาหาร3 มื้อให้2 พ่อลูกกินจากการขายยำมะนาวน้องชายตัวแสบยังดูถูกเธอว่าขายของแค่นี้เมื่อไหร่จะรวยเธอก็ย้อนน้องชายไปว่าก็มีมาซื้อข้าวให้กินกัน3 มื้อทุกๆคนไงเธอไม่มีปัญญาหาข้าวเช่าบ้านให้เท่านั้นการทำความสะอาดบ้านซักรีดเสื้อผ้าเธอทำเองหมดพอหลานชายเด็กพิเศษเริ่มโตเป็นวัยรุ่นเรียนมหาวิทยาลัยกับร้ายหนักขึ้นกว่าเดิมเรียกอาสาวที่เลี้ยงดูเธอเขามาว่าอีแก่ทุกคำก็อีแก่เรียกให้มาทำการบ้านให้ตัวเองทำไม่เป็นเลยก็พูดว่าอีแก่มาทำการบ้านให้กูเดี๋ยวนี้นะเธอก็ทำให้โดยไม่พูดจาอะไรสักคำการที่เธอเงียบเพราะเธอไม่อยากทะเลาะด้วยกับยิ่งทำให้เด็กได้ใจคิดว่าการกระทำของเขาทำให้คนกลัวไม่กล้าเถียงกับเขาติดเล่นเกมเวลาเล่นจะส่งเสียงที่ดังมากจนถึงตี 2ตี 3ทุกวันคนต่างจังหวัดหัวค่ำก็เข้านอนเรียบร้อยแล้วเพราะทุกคนต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานนานวันข้าวชาวบ้านก็ไปฟ้องเจ้าของบ้านเช่าว่าต้องตกใจตื่นตอนกลางคืนทุกวันไม่ได้หลับได้นอนเลยเพราะเสียงของเด็กคนนี้ดังสนั่นมากและด่าคำหยาบคายขณะที่เล่นเกมเจ้าของบ้านก็มาเตือนกับอาสาว่าบอกให้เสียงเบาๆหน่อยอย่ารบกวนชาวบ้านเขามิเช่นนั้นจะให้ไปเช่าบ้านอยู่ที่อื่นให้ย้ายออกไปพ
พออาสาวมาเล่าให้น้องชายและหลานชายฟังแทนที่จะสำนึกตัวว่าตัวเองทำผิดเด็กกลับเดินออกมาด่าหยาบๆคลายๆส่งเสียงดังว่าใครแน่ใครเก่งมาเจอกับกูเลยได้ทุกเวลาจะเล่นเกมกูเดือดร้อนใครกูอยู่ในบ้านของกูใครนอนไม่ได้ก็อย่านอนไม่เกี่ยวกับกูเลยแน่จริงมาเจอกับกูได้ทุกเวลาด่าเช่นนี้ทุกวันเจ้าของบ้านก็มาบอกว่าพอสิ้นเดือนให้ย้ายออกจากบ้านเช่าไปได้เลยนะไม่ให้เช่าแล้วที่นี่เขาอยู่กันอย่างสงบสุขกันมาตั้งนานมาอยู่ไม่กี่เดือนก็ส่งเสียงดังทำความรำคาญให้กับคนอื่นไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่รู้จักเกรงใจคนอื่นเขาบ้างเด็กพิเศษได้ยินเดินออกมาทำท่ากาเดินเข้าไปหาเจ้าของบ้านจะไปตีคนแก่เห็นว่าเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงแก่เจ้าของบ้านเดินหนีเข้าบ้านไปฟ้องลูกชาย2 คนของเธอลูกชาย2 คนออกมาหาเด็กพิเศษคนนี้เด็กยังไม่รู้ตัวว่ากำลังเกิดภัยร้ายแรงเพราะปากเสียของตัวเองและมารยาทที่สามของตนคนอื่นไม่มีใครกลัวใครเขาใหญ่ได้แต่ในบ้านเด็กบอกกูอยู่ที่นี่ทำไมมึงมีอะไรมึงเก่งนักเหรอมาได้เลยเท่านั้นแหละลูกชายเจ้าของบ้าน2 คนใส่หมัดรัวไม่ยั้งเด็กสลบโชคเลือดตอนที่เกิดเรื่องอาสาวไม่อยู่บ้านไปขายของที่ตลาดสดพ่อก็ไปปล่อยพระเช่าเขาอยู่บ้านคนเดียวพอฟื้นขึ้นมาเด็กฟ้องพ่อเขาและอาสาวหาว่าไม่อยู่ช่วยใครจะไปช่วยอาสาวสะใจที่โดนซะบ้างจะได้รู้ตัวเองอย่างอย่าซ่านักซ่าผิดที่ลูกชายเจ้าของบ้านบอกว่ามึงรีบย้ายรีบออกไปแจ้งความเร็วๆด้วยนะจะได้รู้ว่าใครใหญ่กันที่นี่เป็นที่หินของใครไม่ได้เป็นหมาเห่าใบตองแห้งมึงรีบย้ายออกจากบ้านกูไปได้เลยกูไม่ให้มึงเช่าแล้วถ้าหากยังอยู่อีกกูจะจัดหนักจัดเต็มมากกว่านี้อีกตอนนี้แหละเกิดเรื่องใหญ่จะย้ายไปเช่าบ้านที่ไหนได้เงินก็ไม่มีที่เช่ามาได้ก็เพราะเงินของอาสาวที่พิการหาอาหารให้กินพี่สาวบอกว่าจะไม่ย้ายตามไปด้วยเพราะเธอได้ที่ค้าขายแล้วเป็นเรื่องของ2 คนพ่อลูกจะต้องช่วยเหลือตัวเองเธอบอกพอกันทีเธอไม่ตามไปด้วยแล้วทุกวันนี้เงินของเธออาหารก็ของเธอหาให้กินยังมาดูถูกด่าว่าเธอว่าอีแก่เป็นตัวถ่วงอีกสวัสดีค่ะ